JMA สำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นประเมินว่าพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสนี้นะคะอาจทำให้มีฝนตกหนักถึง 1,000 มิลลิเมตรภายใน 48 ชั่วโมงแม้จะไม่ใหญ่ที่สุดนะคะแต่ถ้าพูดถึงความรุนแรงก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบปีนี้ซึ่งข้อมูลจากองค์การความเสี่ยงพายุโซนร้อนระบุว่าพายุลูกนี้นะคะเป็นพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นหรือไต้ฝุ่นระดับ 5 มาก่อนนะคะซึ่งจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 4 และคาดการณ์ว่าเมื่อเคลื่อนเข้าใกล้กับประเทศญี่ปุ่นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับ 3 นะคะแต่ก็ยังคงมีผลกระทบและมีความรุนแรงกันอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมเห็นนะคะนี่คือภาพถ่ายจาก windy.com นะคะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นสีเข้มๆนี่แหละค่ะที่เป็นสีแดงส้มนี่นะคะก็คือจุดที่เป็นศูนย์กลางของพายุฮากิบิสนะคะซึ่งขณะนี้ศูนย์กลางของพายุลูกนี้นะคะอยู่บริเวณอ่าวโตเกียวค่ะโดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นรายงานด้วยว่าความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่162กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีความเร็วลมสูงสุดอยู่ที่234กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะสำหรับลักษณะทิศทางของพายุนั้นก็มีทิศทางเคลื่อนไปทางเหนือค่ะโดยมีการคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งที่เมืองโตเกียวนั่นเองค่ะขณะนี้นะคะข้อมูลของศูนย์รวมเตือนภัยสหรัฐอเมริกาหรือ JTWC นะคะที่คาดกันว่าเส้นทางของพายุฮากิบิสทิศทางนั้นก็จะขึ้นฝั่งไปที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงเย็นของวันนี้นะคะโดยในเวลา 13 นาฬิกาค่ะพายุลูกนี้นะคะจะมีความเร็วลมนะคะของจุดศูนย์กลางของพายุอยู่ที่เป็นพายุฮากิบิสอยู่ที่ประมาณ166กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็จะอ่อนกำลังลงในช่วงเวลา 16 นาฬิกานี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ157กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะแต่ความรุนแรงของพายุลูกนี้นะคะยังมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะขณะที่ในวันที่13ตุลาคมนะคะที่จะถึงนี้นะคะพายุลูกนี้ก็จะค่อยๆเคลื่อนออกไปจากประเทศญี่ปุ่นและลงสู่ทะเลต่อไปนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะขณะที่ NHK World Japan รายงานด้วยว่าการคาดการณ์ความสูงของคลื่นที่มากกว่า13 เมตรนะคะจะอยู่ในพื้นที่สีชมพูจุดนี้แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะจุดสีชมพูจุดนี้ก็คือเมืองนาโกย่านะคะแล้วก็ที่เมืองเซนไดนะคะรวมถึงตอนนี้นะคะอยู่ที่บริเวณเซนไดนั้นจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ10 เมตรนะคะส่วนจุดอื่นๆค่ะที่เป็นสีฟ้านี่นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 6-9 เมตรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะแต่ถ้าหากว่าเรามาดูปริมาณฝนตกสะสมนะคะ24 ชั่วโมงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเช้าวันอาทิตย์นะคะพบว่าสีแดงนั้นนะคะก็คือเมืองนาโกย่าค่ะมีจุดที่เป็นฝนตกหนักอยู่เหมือนกันค่ะที่นาโกย่าอยู่ที่ประมาณ800มิลลิเมตรนะคะส่วนที่โตเกียวค่ะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ500มิลลิเมตรค่ะส่วนที่เซนไดนั้นนะคะก็อยู่ที่ประมาณ400มิลลิเมตรนั่นเองค่ะส่วนโอซาก้านะคะมีปริมาณฝนตกหนักอยู่ที่300มิลลิเมตรนะคะตามลำดับต่อไปค่ะแล้วนี่ก็คือฝนตกหนักมากนะคะเรียกได้ว่าถ้าเทียบกับประเทศไทยปกติแล้วจะมีฝนเฉลี่ยทั้งปีนะคะอยู่ที่ประมาณ100-1,200 ถึง 1,400 มิลลิเมตรแต่ที่ญี่ปุ่นตกครั้งเดียวจากพายุนะคะถ้าตกที่ไทยก็คงจะท่วมหนักแน่ๆละค่ะแต่ถ้าเทียบพูดกันง่ายๆเลยนะคะถ้าตกมากขนาดนี้นะคะถ้าเทียบความสูงของระดับน้ำท่วมในแต่ละจุดนะคะแตกต่างกันซึ่งก็มีการคาดการณ์เหมือนกันค่ะสำหรับพื้นที่ที่มีโอกาสทำให้เกิดน้ำท่วมสูงตั้งแต่50เซนติเมตรไปจนถึง5เมตรค่ะจะอยู่ในพื้นที่นะคะก็คือที่โอซาก้าโอคายาม่านะคะโตเกียวนะคะรวมถึงคากาวะนาโกย่าด้วยค่ะสำหรับพื้นที่เหล่านี้นะคะก็เตรียมพร้อมรับมือกับพื้นที่น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะตอนนี้ค่ะทาง JMA สำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นประเมินด้วยว่าพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสอาจทำให้มีฝนตกหนักถึง 1,000 มิลลิเมตรภายใน48ชั่วโมงแต่สำหรับประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ใกล้ทะเลค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อมีพื้นที่ใกล้กับทะเลนะคะลักษณะของพื้นที่บริเวณนี้ทำให้มีน้ำไหลออกนอกพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วค่ะขณะที่เมืองโตเกียวนะคะรวมถึงเมืองอื่นๆนั้นแม้จะมีการตกอยู่ที่500-800 มิลลิเมตรเขาก็จะไม่กั้นน้ำนะคะฝนตกลงมาก็ออกทะเลได้ส่วนพื้นที่ใต้ดินของญี่ปุ่นค่ะในพื้นที่ลุ่มต่ำนั้นที่นี่เขาจะมีอุโมงค์ยักษ์ขนาดใหญ่นะคะที่เป็นแก้มลิงใต้ดินนะคะเพื่อรองรับน้ำจุดนี้ทีมข่าวไทย PBS ก็เคยไปสำรวจมาแล้วนั่นเองค่ะทิ้งท้ายกันวันนี้นะคะคนไทยที่อยู่ในพื้นที่แต่ละเมืองที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะเสี่ยงกระทบนะคะกับพายุลูกนี้ก็คือว่าจะต้องมีการเตรียมพร้อมเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีโอกาสไฟดับสูงค่ะตั้งแต่คืนนี้นั่นก็คืออยู่ที่เมืองโตเกียวค่ะโทชิกิกุมะไซตามะนะคะยามานาชิคานากาวะชิซึโอกะอิบารากิฟู
คุชิมะและก็ชิบะนะคะซึ่งเมืองเหล่านี้นะคะเสี่ยงที่จะเกิดไฟดับแต่อย่างน้อยนะคะเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันไว้ก่อนค่ะขณะเดียวกันประเทศญี่ปุ่นนั้นก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือกันได้อย่างดีทีเดียวจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมคะในการเตรียมรับมือล่วงหน้าของคนญี่ปุ่นเขามีการเตือนภัยและมีการรับมือได้ดีมากอยู่แล้วนะคะซึ่งในบางปีนั้นนะคะพายุไต้ฝุ่นที่เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นนั้นก็มีปีละหลายๆลูกเหมือนกันค่ะการรับมือครั้งนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าสถานการณ์ของผู้คนในตอนนี้นะคะเขาเหมือนใช้ชีวิตปกติดูเหมือนว่ามีการฝึกมาตั้งแต่เล็กด้วย